สวัสดีครับแบทซินโดมนะครับเย้วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นเพลงนะครับคืนที่ปวดร้าวของพี่ๆวงเดอะเยอร์นะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันเลยเย้ครับผมสำหรับเพลงคืนที่ปวดร้าวนะครับของพี่ๆวงเดอะเยอร์นะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ B flat minor นะครับผมจะมาแนะนำในท่อนฮุกนะครับมันเป็นลายที่เบสค่อนข้างเล่นเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่ามันเป็นลายที่เท่มากโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะตอนนี้นะครับตอนแรกครับเล่นคอร์ด B flat นะครับแล้วก็เล่นสาย4ช่องที่6แล้วก็ช่องที่4สลับกันครับตอนแรกย้ำเป็นตัวเป็นเขาเรียกเป็นรูทคอร์ดก่อนครับแล้วก็เล่นช่องที่4ช่องที่6ครับแล้วก็มาอันนี้นะครับสาย3ช่องที่4ช่องที่6นะครับมีการแฮมเมอร์ออนตบลงไปแล้วก็ฟูลออฟเคลียร์ขึ้นมาแล้วก็สายที่4ช่องที่6ต่อมาเป็นคอร์ด G sharp ครับแล้วก็ดีดเป็นรูทคอร์ดตรงหัวห้องก่อนครับแล้วก็มาสายที่3ช่องที่เป็น6 4 3 4ครับแล้วก็ลงที่คอร์ด F ครับแล้วก็เป็นสายที่3ช่องที่8 6 4 3ครับหน้าใหม่นะครับแล้วมาคอร์ด F sharp ระดับหัวห้องครับตึตึตึแล้วก็เป็น1 2 1ครับช่องสายที่4แล้วก็มาคอร์ด G sharp ช่องสาย4ช่องที่4ครับประมาณนี้เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับมันจะเล่นท่อนฮุกมันจะเล่นอย่างเงี้ย2รอบนะครับอ่ะเล่นช้าๆนะครับนี่ครับเรามาฝึกกันดูครับเอาละครับหวังว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่สนใจกำลังอยากเล่นเพลงนี้เหมือนกันนะครับพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ